สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เรามากันที่ถนนสายแม่ริมนะครับมาที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกแม่สาครับมาตามแผนที่เลยนะครับไปทางสะเมิงแต่ว่าเลี้ยวเข้าตรงอุทยานก่อนนะครับจากทางแยกเข้าอุทยานผ่านเข้าที่อันเปิดจะมีเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่เป็นป้อมแล้วเขาก็ผ่านขึ้นมาที่อันลานจอดรถชั้นหนึ่งจากชั้นหนึ่งไปแถวชั้นสามบุญนะครับชั้นนี้ก็จะมีลานจอดรถแล้วก็มีห้านอาหารเครื่องดื่มของที่ระลึกอย่างลายไปทางข้างนี่นะครับมาเจ้าก็อาจจะยังบอกเปิดเนาะมากันฝ่ายหน่อยก็จะเปิดแล้วครับเปลวไปครับตอนนี้ก็มีลานกว้างขวางนะครับจอดรถได้มากมายเนาะตัวนี้อันตรงบริเวณทางโค้งที่เขาขึ้นมานะครับจะมีตรงซ้ายมือนี่นะครับจะหันขั้นใดแล้วก็มีซุ้มแล้วก็มีป้ายแสดงจุดท่องเที่ยวอย่างหลายอย่างครับวันนี้เรามาน้ำตกแม่สาครับเป็นทางเดินศึกษาธรรมชาติน้ำตกแม่สานะครับอุทยานนี้เพิ่นก็อยู่ในอุทยานของอันดอยสุเทพปุยนะครับไปครับไปกับโกตีโวโกเหมือนเดิมครับลุงตีมาโวเหมือนเดิมเนาะครับทางอุทยานนี้เพิ่นก็ทำทางเตียวทำขั้นใดทางลาดสำหรับอันใจล้ออย่างนี้ได้นะครับก็สะดวกดีแล้วก็ดูเรียบร้อยสวยงามครับเตียวมาตามทางเตียวเขาก็จะปะอันจุดแรกเป็นจุดชมทิวทัศน์น้ำตกจันที่3นะครับเราผ่านมา2จันแล้วครับจันนี้เป็นจันที่3จัน1จัน2มาได้ไปนะครับเดินเข้ามาก็จะหันนั้นทิวทัศน์น้ำตกจันที่3ครับเราก็สามารถเห็นน้ำตกหลายๆจันนะครับเป็นแนวยาวเลยนะครับชัดเจนในจุดนี้เป็นรูปน้ำตกหรือว่าเป็นวิวน้ำตกท่ามกลางธรรมชาติอันเขียวขจีของต้นไม้เลยนะครับจุดนี้ก็ทางอุทยานเพิ่นทำเป็นชานยื่นออกไปนิดหน่อยนะครับแล้วก็มีป้ายบอกว่าพิชิตน้ำตก10ชั้นนะครับน้ำตกแม่สาคนก็มาเช็คอินมาถ่ายรูปที่นี่นะครับก่อนที่จะเตียวขึ้นไปพิชิต10จันเนาะก็พิชิตมาแล้ว2จันนะครับขี่รถพิชิตมาเลย2จันนี่เป็นจันที่3ครับคลิปนี้ก็จะมีเสียงสู้ๆซ่าๆของน้ำตกประกอบไปด้วยนะครับงวดนี้นะครับเขาก็หารอันคนต่างชาติเปิ่นน้ำละอ่อนต้นแตนลูกเปิ่นมาเนาะมาเฮียนหูอยู่กับธรรมชาติก้อยแล้วก็คิดถึงละอ่อนบ้านเฮานะครับที่บางคนก็บ่ได้มีโอกาสดีๆมาแอวน้ำตกเลยนะครับเข้าห้างกันหมดจุดเริ่มเดินนี่ก็จะมีป้อมของเจ้าหน้าที่มีป้ายข้อห้ามต่างๆที่เป็นประโยชน์นะครับเพื่อนทำทางเดินไว้เนาะเตียวมาน้อยเดียวก็จะหันป้ายต่างเข้านะครับหูเตียวลงนะครับหูเตียวลงตามข้างใดนี่มีฮาวไว้สำหรับคนที่หัวเข่าบกแข็งแรงนะครับก็ก้อยสาวฮาวไปก็ได้นะครับทางเดินตรงนี้นี่ในฤดูฝนนี่อาจจะชื้นลื่นๆพ่องเนาะมีขี้ใครคู่พอสมควรนะครับก็เตียวอย่างระวังแต่กระเตียวใบหญ้าครับทางเพื่อนก็เรียบร้อยดีนะครับสะอาดนอกจากความลื่นลมและสีเขียวของแมกไม้แล้วครับเขาก็ยังได้สัมผัสเสียงน้ำตกดังมาตลอดนะครับข้างทางเนาะการเที่ยวคนเดียวในบรรยากาศอย่างนี้นะครับก็ทำให้เขามีจิตใจที่สงบเย็นได้บ่ยากนะครับ
อาจจะเป็นเพราะพลังของธรรมชาติเนาะครับที่เปิ้นช่วยเกื้อหนุนให้เรามีความสุขต่างเตียวนี่ก็เตียวมาเรื่อยๆก็จะมาบรรจบกันต่างเดินหลักนะครับต่างโบนเห็นเตื้อหนึ่งเตียวมาที่ไกลคู่เกี้ยวเลยครับก็มีขั้นใดเตียวเพื่อนๆที่มาชมธรรมชาตินะครับที่เพื่อนๆที่เขาลงตรงนี้แล้วก็จะมาได้ส่วนกับคนที่เพื่อนลงมาเลยเนาะเตียวมาตรงนี้ก็จะมาบรรจบกับทางนี่นะครับก็จะเป็นชั้นที่4นะครับเพื่อนมีป้ายเขียนไว้นะเพื่อนว่าวัง30,000นี่นะครับทางด้านล่างด้านบนนะครับด้านล่างนี่ก็สามารถลงไปที่วัง30,000ได้ครับมีโต๊ะมีเก้าอี้ไว้ให้พักผ่อนหรือว่าจะมานั่งกินอาหารอย่างแถวนี้นิดๆหน่อยๆก็ได้นะครับแล้วก็จะมีหนทางเตียวลงไปยังบริเวณน้ำตกได้แต่ก็ต้องระมัดระวังหน่อยครับเพื่อเขียนไว้ว่าระวังลื่นนะครับโดยเฉพาะหลังอันน้ำป่าหลากนี่ก็ขี้เปอะนักหน่อยนะครับจะหันสีแดงลักษณะภูมิประเทศบริเวณนี้ก็จะมีโขดหินนักครับแล้วก็มีทานน้ำตกไหลผ่านแล้วก็ทำให้เป็นแอ่งน้ำน้อยๆครับก็สามารถที่จะมาเล่นน้ำในแอ่งเล็กๆนี้ได้นะครับเหมือนกับเป็นอ่างน้ำส่วนตัวนะครับเนาะเล่นน้ำสบายๆจะไปให้ล้ำไปแถวนี้ก่อนน้ำบอกค่อยแห้งนะครับแต่ต้องบริเวณที่อันต้องระมัดระวังก็เป็นบริเวณที่น้ำมันไหลลงไปทางลุ่มนะครับมันก็จะไหลเป็นห้วยลงไปจะไปเล่นให้ไหลไปตัวน้ำนี่ก็จะอันตรายหน่อยนะครับจะไปตุไปต่ำกับบ่อหินบ่อผาเนาะเล่นตามวังตามที่เพิ่นมีแอ่งน้ำนี่ก็พอนะครับก็ได้ดูวิวได้ฟังเสียงน้ำตกกันนะครับฟังเพลงม่วนๆไปตัวนิดหน่อยวัง30,000นี่ก็ดูเงียบสงบดีนะครับเหมาะแก่การมาอาบน้ำเล่นเป็นส่วนตัวดีนะที่น่าสนใจแหมย่างก็คือบริเวณก้อนหินต่างๆที่มีน้ำไหลผ่านนี่ครับมันดูมีมุมมองนะครับเพราะว่ามีมุมมองที่มันเหมาะสามารถที่จะมาถ่ายรูปนะครับเพื่อเกิดอันรูปงามๆได้หลายรูปนะครับหลายจุดทีเดียวที่สามารถอันจะถ่ายรูปได้เนาะต้องเลือกเขาครับมันก็จะเหมือนน้ำตกน้อยๆเนาะครับเขาก็เลือกมุมถ่ายรูปที่น้ำมันไหลงามๆนี่ก็เป็นจุดแรกครับวัง30,000นี่ดูเรียบร้อยก็จะมีทางเตียวเชื่อมกับเตียวทางลักนะครับเราก็จะไปจุดชมวิวอื่นต่อเนาะข้างๆก็มีป้ายเตือนเกี่ยวกับน้ำป่านะครับต้องระมัดระวังถ้าเป็นหน้าฝนนี่นะครับแล้วน้ำป่าของแม่สามานี่แห้งนะครับน้ำแดงปะลึ่งถ้าสังเกตว่าน้ำมันเริ่มแดงๆก็ขจายหนีนะครับแอวป่าหน้าฝนต้องระวังน้ำหน่อยครับบักไก่จากชั้นที่4นี่ก็จะมีป้ายบอกว่ามีจุดชมวิวที่5นะครับเปิ้นว่าวังเท้าพรหมมานะมีทางแยกเตียวลงไปได้ครับเตียวตามทางมาเรื่อยๆนะครับทางก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นอันทางธรรมชาติเนาะเป็นดินเป็นหากไม้เป็นไม้หินอลกขุกเขกก็ต้องระมัดระวังกันหน่อยนะครับถ้ามีละอ่อนมาตัวก่อต้องดูแลละอ่อนดีๆเนอะมันจะไปทุกไปต่ำเอาบ่หินนะครับเตียวมาตามทางครับไอ้บ
บรรยากาศได้อารมณ์ที่เป็นธรรมชาตินะครับเตียวลงมาก็จะเห็นน้ำตกที่มันตกไหลผ่านชะง่อนผานี่นะครับเป็นแนวใหญ่แล้วครับตังลุ่มนี่ก็จะมีแอ่งน้ำกว้างเหมาะกับการเล่นน้ำได้หลายๆคนนะครับเพราะว่าแอ่งค่อนข้างกว้างครับวิวตอนนี้เหมาะนะครับจัดงามเลยครับตำพลเพิ่นก็เอาเข้าเอายังของกินเล่นเบาๆมานั่งกินไปตัวเนาะน้ำที่มันตกจากชะง่อนผาน้อยๆนี่ถึงมันจะน้อยนะครับแต่รู้สึกถึงพลังของธรรมชาติได้บ่น้อยเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามาเล่นน้ำเนี่ยตัวเปียกแล้วนะครับบริเวณพื้นน้ำตกนี่เราก็สามารถเตียวผ่านไปได้นะครับเข้าไปอยู่ตรงในพื้นน้ำตกนี่ก็คงได้สัมผัสกับธรรมชาติอย่างใกล้ชิดแล้วก็เปิดประสบการณ์บ่น้อยเลยนะครับแต่วันนี้นี่ยังบ่พร้อมจะเปียกน้ำเลยนะครับยังขี้ค้านเปียกเลยก็บ่ได้เข้าไปนะครับออกไปแยงใกล้ๆบ่ได้เราอ่อนตอนเต้นเพื่อก็มาเล่นน้ำม่วนนะครับดูแล้วล่มลื่นเหมือนกับเป็นวังของพระพรหมเหมือนกันเนาะคนก็ได้พักผ่อนกับความเมตตากรุณาจากสายน้ำจากแม่น้ำเนี่ยครับที่เปิดให้ความล่มเย็นนะครับร้อนๆมาก็ได้มาพักผ่อนเนาะได้พักถึงร่างกายแล้วก็จิตใจไปพร้อมๆกันครับก็ดูสายน้ำฟังเสียงน้ำพักผ่อนไปครับสายน้ำยามนี้ก็ดูอ่อนโยนนะครับคือความชุ่มชื่นลมเย็นประโลมจิตใจเฮาที่มันบางเกือก็ร้อนล้นนะครับเล่าร้อนวุ่นวายก็ให้มันคลายไปได้นะครับทุกมันเบาไปเนาะตังบนนี่ต่างอุทยานก็ทำเป็นลานพื้นลานไว้นะครับเพื่อใช้ชมวิวได้สะดวกผมก็ว่าแน่ใจว่าสามารถที่จะมากางเต็นท์บนนี้ได้ก่อนนะครับแต่ถ้ากางเต็นท์ได้จัดดีแหละครับกางเต็นท์แล้วก็พักผ่อนนอนกันชั่วคราวอันนี้ก็ถ้าจะดีนะครับก็เรียบลื่นเรียบดีนะครับบ่เป็นบโลกโคเคกล้ำเนาะจากจุดนี้เขาก็เตียวขึ้นไปตามตางลักนะครับจะเห็นว่ามีแยกขวามือเนาะสำหรับใครที่จะไปห้องสุขาวดีนี่ไปทางนี้ได้นะครับใครที่ต้องการเข้าห้องน้ำห้องท่าก็ไปขึ้นไปทางนี้นะครับเพื่อนมีเดี๋ยวไปปล่อยลงไปเรื่อยนะครับเรียบร้อยคลายทุกดีแล้วเขาก็เตียวเดินลงมาครับมีตางเตียวจัดดีครับเขาก็จะหันว่ามีตางเตียวลงไปทางหน้านี่แยกจากตางลักเหมือนกันนะครับตางลักเพื่อนจะเป็นลายเกล็ดมาหินในอย่างนี้นะครับตางรองเนี่ยจะเป็นตางเรียบๆนี้นะครับเตียวลงมาก็จะเห็นว่ามีศาลาที่ประทับในครั้งที่รัชกาลที่9เพิ่นเสด็จมาที่นี่เมื่อแล้วนะครับพระราชินีเพิ่นก็เสด็จมาโดยเนาะทรงมาประพาสที่นี่นะครับเพราะว่ามาตามรอยเสด็จประพาสนะครับวันนี้เรามาที่นี่ก็เหมือนกับได้ย้อนกลับไปตามรอยเสด็จประพาสของในหลวงรัชกาลที่9นะครับรู้สึกจะภูมิใจน้อยๆนะครับที่เราได้ตัวหอยเสด็จประพาสเป็นรู้สึกว่ามีความสุขเหมือนกันนะครับเจ้าเหนือหัวเปิ้นมาที่นี่เปิ้นมาดูความสุขจากธรรมชาติเราก็มาดูตัวเปิ้นของรู้สึกมีความสุขขึ้นมาได้นะครับมุมมองที่เราดูอยู่นี่นะครับก็เป็นมุมมองเดียวกับที่ในหลวงเพิ่นเคยดูไว้เพราะว่าความงดงามของธรรมชาติเนี่ยเป็นความงดงามอันเดียวกับที่ธรรมราชาเคยผ่านมาที่นี่นะครับที่ใกล้ๆกับอันศาลาที่ประทับนี่ก็จะมีขัวนะครับมีขัวก็ว่าสะพานที่เชื่อมระหว่าง2ฝั่งเนาะเราก็สามารถ
เดินบนขวดนี่ได้ครับแข็งแรงดีอยู่นะครับเดินไปอยู่ตรงกลางเนาะเราก็สามารถดูน้ำตกได้ถึง2 ฝั่งนะครับถึงฝั่งที่เป็นทางบนไหลลงมาแล้วก็ทางลุ่มไหลลงไปนะครับเราก็จะมีโอกาสน้อยนะครับถ้าจะได้มายืนกลางน้ำตกจะอี้นะครับมันก็อันตรายเนาะแต่ถ้ามายืนบนหัวบนสะพานนี่ก็บ่อันตรายครับมาเช็คอินมาถ่ายรูปงามๆได้เลยนะครับถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกได้ครับสำหรับวิวบริเวณนี้เนาะแต่มาเดียวคนไทยจะถ่ายไปลงโซเชียลกันนะครับเอาเก็บไว้เป็นที่ระลึกในโซเชียลจากจุดนี้ครับจากจุดนี้เราก็เตียวต่อนะครับก็จะมีทางเดินเชื่อมไปยังจุดหลักเหมือนกันนะครับเราก็จะไปจุดชมวิวต่อไปแต่ทางเดินบริเวณนี้ก็เริ่มจะค่อนข้างเป็นธรรมชาตินะครับเป็นใบหินเป็นอะไรอย่างนี้นะครับก็จะเริ่มเป็นเหมือนธรรมชาติครับเป็นดินเป็นหนังจุดนี้ต้องระมัดระวังหน่อยครับต้องเดินข้ามน้ำห้วยนะครับก็เป็นเพื่อเอาใบหินมาวางไว้เป็นก้อนๆน่าจะเนื่องจากว่าน้ำป่าพัดมาตางเตียวที่เปิดแปลงไว้ถ้าจะแล้วเตียวไปนะครับถ้าจะพังไปเนาะก็เลยเป็นทางธรรมชาติไปก่อนถ้ามีละอ่อนมาโต้กับเตียวระวังหน่อยนะครับเพราะว่ามันลื่นด้วยนะครับเตียวมาถึงจุดนี้ก็จะมีป้อมของเจ้าหน้าที่อุทยานเนาะแล้วก็มีไม้กั้นตางเตียวกรณีบางทีเพื่อนห้ามผ่านไปบางเหตุการณ์นะครับน้ำแห้งนี้อย่างบอกอันนี้เพื่อนก็ปิดไม้ลงมาก็ผ่านไปบ่ได้ครับจากจุดนี้เขาก็ดูมุมมองกว้างๆไปทางศาลาที่ประทับพุ่งได้นะครับก็จะเห็นว่ามีลานหินโขดหินนักนะครับจุดนี้เป็นจุดชมวิวที่5ชั้นที่5ครับมีระยะทางค่อนข้างยาวเนาะส่วนต้นน้ำของจุดนี้ก็จะมีน้ำตกนะครับไหลลงมาจากก้อนหินใหญ่เลยนะครับเสียงน้ำตกเสียงอะไรอย่างนี้มันเย็นใจครับกระแสน้ำที่ตกลงมานี่ก็ทำให้เกิดแอ่งน้ำวนที่ค่อนข้างลึกนะครับดูสวยงามแต่ว่าก็จะอันตรายสำหรับละอ่อนหรือว่าคนที่ว่ายน้ำบักแข็งเนาะก็ต้องระมัดระวังนะครับเอาละอ่อนไปก็ว่าตัวเก่าก็ต้องเตือนตัวเก่าดีๆท่านว่ายน้ำบักแข็งจะไปมาเล่นแถวนี้นะครับแต่แอ่งน้ำวนของคนจัดงามถ่ายรูปก็จัดงามนะครับมีคนว่ายน้ำแข็งๆมาเล่นอยู่ห้องเนาะแต่เพียงว่าเราได้มาอยู่ใกล้ๆกับกระแสน้ำรับละอองไอเย็นของน้ำเสียงน้ำไหลนี่นะครับเหมือนกับว่าที่ใจของเรานี่ก็ถูกบำบัดด้วยธรรมชาติเนาะคนที่มีอารมณ์เมาร้อนถ้าจิตใจเป็นทุกข์เล่าร้อนก็มาฟังนี่ปล่อยจิตใจให้มันลอยไปกับสายน้ำห้องนะครับอันนี้ก็จะเป็นทุกข์ขึ้นมาได้ห้องนะครับความงดงามที่ได้เห็นในจิตใจของตัวเก่านี่ก็จะได้เห็นความสงบเย็นของจิตใจที่มันถูกปรุงแต่งน้อยลงเนาะจิตใจที่ถูกปรุงแต่งน้อยลงก็ทำเป็นสุขนักขึ้นครับจากจุดนี้เราก็จะเห็นว่าจะมีทางเตียวไปยังจุดชมวิวชั้นที่6ถึงชั้นที่10ก็แล้วของต่างน่าจะเริ่มจริงนะครับน่าจะเริ่มชันก็เลยมาได้เตียวต่อขึ้นไปดูนะครับอย่างเวลาเขาก็มีน้อยด้วยนะครับมีเวลาบัดนักมาแวะมาเวียนแล้วก็จะได้ไปนะครับแต่ถึงแม้ว่าเวลาเขาจะมีน้อยนี่ถ้าเขาทำให้ชีวิตผ่อนคลายได้นะครับมันก็จะผ่อนคลายได้มากเลยนะครับกับเสียงน้ำกับธรรมชาติกับต้นไม้นะครับกับน้ำที่ไหลผ่านเราไปกับความเย็นของสายน้ำนะเราก็ผ่อนคลายจากความตึงเครียดทั้งหลายในชีวิตได้นะครับเห็นฝรั่งมั่งค่าเพิ่นมาเนาะเอาลูกเอาเต้ามาเนาะอิจฉาเพิ่นเหมือนกันนะครับแต่เขาก็แอบดีใจลึกๆที่ยังมีคนเที่ยวมาแอวมาดูมาชมธรรมชาติกันอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะมานักก็ใดนะสำหรับคนบ้านเฮาแต่ก็ยังรู้สึกดีใจอยู่พ้องนะครับที่ยังมีคนมา
ว่าห้ออ้อมกอดของธรรมชาตินี่ก็ยังมีมนต์เสน่ห์นะครับแล้วก็คอยเยียวยาพิษร้ายจากสังคมเมืองเฮาได้เนาะเฮาก็น่าจะป้าลูกป้าล้านป้าคนยุคใหม่นะครับมาแอวธรรมชาติกันพ่องเหมือนกับการได้อันตามรอยเสด็จประพาสนะเพื่อรับพลังอันร่มเย็นเป็นสุขนะครับแม้เฮาจะต้องเดินจากไปตามกาลเวลาก็แล้วแต่เขาก็ยังมีความสุขที่มันประทับในจิตใจได้เปิดเอาลูกเอาหลานมานะครับมาสอนให้รู้จักฮักธรรมชาติรู้จักคุณค่าของธรรมชาตินะคนบ้านเฮาก็น่าจะยังอั้นพ่องเนาะครับที่เราจะต้องเตียวลงไปละครับความงดงามทั้งหลายอาจจะประทับลงไปในจิตใจของคนที่มาเยือนเนาะโดยพลังของธรรมชาติที่มันเป็นสุขนี่นะครับมันก็จะทำให้จิตใจเราได้ฮับแล้วก็ซาบซึ้งประทับไว้ในจิตใจเนาะคนรุ่นใหม่ก็จะรู้จักความสุขของธรรมชาติฮักธรรมชาตินักขึ้นแล้วก็บ่ทำลายธรรมชาตินะครับถ้าเขาบ่รู้จักความสุขจากธรรมชาติเขาก็จะเข้ามาทำลายธรรมชาติเวลาพอสมควรก็เตียวลงไปครับขาปิกนี่เฮาก็จะเตียวไปตามทางลักที่เปิ้นมีป้ายบอกว่าเป็นทางออกนะครับแล้วเฮาก็จะหันทางที่เฮาเตียวผ่านมานะครับเป็นทางเข้าซึ่งมันก็ขี้ใครคู่นักน้อยอยู่ตรงลุ่มพุ่นนะครับเป็นเส้นทางธรรมชาตินะครับดูธรรมชาติระหว่างที่เฮาเตียวไปทั้งเตือเฮาก็จะหันคนที่เตียวผ่านมานะครับเฮาก็จะเห็นรอยยิ้มตีส่งคือกันเนาะอันนี้ก็เป็นความสุขนะครับเวลาคนเขาเตียวกันในที่อย่างอีเจอกันก็ยิ้มคือกันเนี่ยนะครับก็เป็นความสุขแห่งอันหนึ่งที่ได้จากธรรมชาติของรอยยิ้มนะครับเพียงแค่ว่าเขามายึดมั่นกับสิ่งทั้งหลายนะก็เข้าใจกับความเป็นจริงของชีวิตมั่นคงในการละความทุกข์นะครับความสุขก็จะมาเยือนเราเองนะครับไม่ต้องไปโล่นซ้อหามันนักนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะบอกว่าจุดเริ่มต้นนี่ก็มักจะเป็นจุดสิ้นสุดของการเดินทางนะครับเอาพอมาสิ้นสุดที่จุดเริ่มต้นของเขานะครับจะไปลืมเอาขยะไปตัวยนะครับเราต้องเอาขยะทั้งหลายมาทิ้งไว้ในที่นี่การปราศจากจุดเริ่มต้นย่อมหาจุดสิ้นสุดบ่พบนะครับการค้นพบจุดเริ่มต้นย่อมเป็นจุดหมายของการสิ้นสุดการเดินทางครับวันนี้ก็ขอทุกท่านมีความสุขสวัสดีครับจากลุงตีโมครับสวัสดีครับ